อดหมวกอาจารย์กงเมนแต่ให้ดูถึงนะถึงแต่หลังสุดที่พี่ดูมันจะพองอยู่แต่ว่าบางอันก็เป็นโมเดลก็สวยแล้วแต่เราไปดูนะคะชื่อออยร้านถึงต้องหาไม่ค่อยเจอเราจำชื่อร้านทองไม่ถูกอาจารย์ดูครับอาจารย์ลืมไหมไม่เบอร์โทรศัพท์ผมนะกดไว้อยู่วันนี้โทรอยู่ครั้งหนึ่งนะแต่ทีนี้ไอ้ที่จดไว้ในกระดาษใส่รถยนต์มามันก็อยู่ในกระเป๋าเสื้อผ้าเราก็ไม่เอาออกไปตั้งแต่วันที่8ขอเจอได้ชอบที่พี่เขาทองนะใช่ไหมมาชอบบอกว่าแค่เปรี้ยวถ้าว่ามันก็จะเปรี้ยวประมาณนี้ครับเปรี้ยวได้แค่นี้ผมอาจารย์มันเปรี้ยวมากไม่ได้เพราะมันไม่มีบางผมมันสั้นมากก็ไม่ได้อีกใช่ไหมไม่ได้มันคอยาวไม่ได้อาจารย์คนตัวสูงเลยอาจารย์อยู่วัดปูนอ่ะถ้าอาจารย์จะมาสะดวกนะอาจารย์ไม่ต้องขึ้นรถเมล์เลยอาจารย์ฮัลโหลแท็กซี่มารับหน้าบ้านด้วยอาจารย์ไม่ต้องไปต่อใช่มันไม่อันตรายด้วยครับแต่เราจะขึ้นรถรถ2 แถวนะโอ้โหกันเชิญมั้งมันกันชากสุดวันจอดร้านน้ำยาบอกว่าอย่างนี้จะได้รู้ใช่ไหมครับเขาจะจอดให้เลยเขารู้เลยครับแท็กซี่นะครับวริดาวิธิมาคือครับรู้เลยครับวิธิมาเองค่ะ
นแล้วนะ ไม่ได้ไปไหนผมก็ได้อยู่ที่พักผมไว้ ปกติจะสระได้ตลอดใช่ไหมคะ ก็ช่วงทำงานนะคะนี่เราเกษียณแล้วก็หมายความว่าแต่เราก็ออกงานอย่างเงี้ยมันเดือนเนี้ยพี่ก็มีหลายจาน3 จานนะถ้าเดือนไหนมีงานเยอะก็ต้องไปทำหรือว่าเดินงานมาหาลูกเนี่ยนะก็ต้องทำพยายามให้มันฟื้นฟูน่ะวิธีไหนมันจะดีก็ทำที่เขาโฆษณาจริงแชมพูป้าหวังอะไรแชมพูซื้อแชมพูบ้านฉันเต็มไปหมดแล้วที่ผมโอ้โหเดี๋ยวพี่จะทำบ้านราคาเท่าไหร่ แล้วตอนนั้นหนูไปช่วงเขาเปิดร้านใหม่โปรโมชั่น แล้ว ตอนนั้นผมหนูสั้นวันนี้ได้ก็แค่ เข้ารา พั คาน กว่าบาท เนี่ย 1,500ไปไหน 1,500 1 บาท1,500เลย